มีคนชักปืนขึ้นลำกล้องรออยู่แล้วเราต้องรอให้เขายิงเราก่อนหรือเปล่าถึงจะยิงตอบได้ประโยคนี้มาจากปากนายพลอากาศเอกของกองทัพอากาศไทยที่ยืนอยู่กลางสายฝนบนแนวชายแดนบ้านท่าเส้นจังหวัดตราดเรื่องนี้เริ่มจากคาสิโนร้างหลังหนึ่งบนสันเขาธมดาที่ทหารเรือไทยบุกยึดคืนได้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจู่ๆก็มีตัวละครที่3โผล่เข้ามาในสมรภูมิไม่ใช่ทหารไม่ใช่รัฐบาลไหนแต่เป็นกลุ่มทุนจีนสีเทาที่เคยเปิดรังคอเซ็นเตอร์อยู่แถวนั้นและตอนนี้มีรายงานว่าพวกมันลงมาจับรีโมทบินโดรนใส่ทหารไทยด้วยตัวเองที่ผมอยากให้ฟังให้จบคือมีเครื่องมือตัวหนึ่งที่ฝั่งโน้นเอามาติดตั้งแล้วมันทำให้โดรนไทยบินหลงทางตกในเขตเขมรได้ทั้งที่ไม่ต้องยิงสักนัดต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าพื้นที่ที่เรากำลังพูดถึงมันไม่ใช่ป่าเปล่าๆย้อนกลับไปเดือนธันวาคมปี 2568 กองทัพเรือโดยกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเปิดยุทธการเข้าทวงคืนพื้นที่บ้านท่าเส้นบ้านหนองรีและจุดที่ชาวบ้านเรียกกันว่าบ้าน3หลังทั้งแถบนั้นเคยเป็นที่มั่นของทหารกัมพูชาและมีอาคารคาสิโนธรรมดาตั้งคร่อมอยู่ทางกองทัพเรือยืนยันเองเลยครับว่าตัวอาคารคาสิโนหลังนั้นถูกฝ่ายตรงข้ามใช้เป็นทั้งกองบัญชาการและเป็นส่วนควบคุมกับต่อต้านโดรนด้วยพอยึดคืนได้ปุ๊บทหารเรือก็เก็บกวาดพื้นที่โดยรอบจนเกลี้ยงทั้งเศษอิฐเศษหินวัตถุระเบิดที่ตกค้างเหลือไว้แต่ตัวตึกที่ยอดกับกลางอาคารพังยับตั้งเด่นเป็นซากอยู่อย่างนั้นจนถึงวันนี้ทีนี้ระหว่างที่ทหารเราวางแนวป้องกันสิ่งที่โผล่มาขวางไม่ใช่ทหารเขมรอย่างเดียวเดือนมกราคมปี 2569 มีเหตุลักลอบหรือลวดหนามแนวชายแดนจนกองทัพเรือต้องงัดมาตรการชั่วคราวออกมาคือเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปวางเป็นแนวกำบังที่บ้านท่าเส้นตำบลชำราก50ตู้ครับ50ไม่ใช่5ตู้โดยมีมูลนิธิภาคเอกชนช่วยลำเลียงเข้าไปให้ซึ่งเรื่องนี้โฆษกกองทัพเรือออกมาชี้แจงเองเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์เมื่อวันที่ 10 สิงหาคมที่ผ่านมาคุณเล็กวาสนานานุ่วมนักข่าวสายทหารรุ่นเก่าออกมาเปิดข้อมูลว่าการบินโดรนตามแนวชายแดนจันทบุรีตราดมีหลักฐานว่าไม่ได้มีแค่ทหารกัมพูชาบินแต่มีกลุ่มทุนจีนสีเทาลงมาช่วยบังคับให้เองแถมยังหนุนหลังเต็มสูบทั้งควักตังค์ซื้ออาวุธซื้อโดรนแล้วก็รับเป็นครูฝึกสอนทหารเขมรบินให้เป็นด้วยส่วนตัวเลขจีนเทา 2,000 ถึง 3,000 คนในพื้นที่นั้นช่วง 2-3 เดือนก่อนที่ทางการกัมพูชาจะเข้ากวาดล้างมีการส่งสัญญาณให้พวกมันออกไปก่อนพอถึงเวลาบุกจริงปุ๊บก็เหลือแต่ห้องเปล่าทุกวันนี้จึงเหลือเฉพาะทหารเขมรกับจีนเทากลุ่มที่สมัครใจอยู่ช่วยรบมาถึงสิ่งที่ทำให้ทหารเราปวดหัวที่สุดนั่นคือระบบต่อต้านโดรนที่ฝั่งโน้นเอามาตั้งไว้หลายจุดมันเรียกว่า Sky Viperส่วนรายงานของคุณเล็กชื่อที่เธอเอ่ยคือ Sky Watch ซึ่งเป็นคนละตัวกันตัว Sky Viper ของจริงเป็นปืนแจมสัญญาณของบริษัทจากลิทัวเนียใช้กันมาตั้งแต่สงครามยูเครนหนัก5กิโลกว่ายิงกวนสัญญาณได้ราว 3-5 กิโลเมตรราคาราว 500,000 บาทต่อกระบอกมันทำงานแบบกวนสัญญาณให้โดรนขาดการติดต่อไม่ใช่การหลอกพิกัดอย่างที่เข้าใจกันส่วนตัวที่คุณเล็กบอกว่าฝั่งกัมพูชาใช้อยู่อธิบายไว้ว่ามันเข้าไปแย่งระบบควบคุมโดรนแล้วลากโดรนของเราให้ร่วงได้เลยโดยคาดว่าความแรงของสัญญาณกินเข้ามาในแดนไทยประมาณ 5-6 กิโลเมตรถ้าจริงตามนี้มันคือการล้ำแดนแบบที่ตาเปล่ามองไม่เห็นครับทหารเรือถึงเตรียมทำเรื่องประท้วงเอาไว้ส่วนฝั่งเราก็ต้องไปหาของใหม่มาสู้ซึ่งมีการพูดถึงพวกคลื่นไมโครเวฟกำลังสูงอันนี้ยังเป็นแค่แนวคิดที่ศึกษาอยู่ยังไม่มีการจัดซื้อเป็นชิ้นเป็นอันคราวนี้กลับมาที่ประโยคเปิดหัวเรื่องของเราคนพูดคือพลอากาศเอกประภาสสอนใจดีผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารอากาศและนั่งเป็นผู้อำนวยการศูนย์ข่าวสารสถานการณ์ไทยกัมพูชาอีกตำแหน่งท่านลงพื้นที่ไปคุยกับเสนาธิการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดแล้วเล่าออกสื่อว่าฝ่ายเราไม่จำเป็นต้องยืนรอให้เขาลั่นไกก่อนถ้าประเมินแล้วว่าเป็นภัยคุกคามจัดการก่อนแน่นอนแถมยังบอกด้วยว่าไม่ต้องไปกลัวข้ออ้างเรื่องอาวุธจีนเขมรจะเอามาใช้หรือไม่ใช้ก็เรื่องของเขาเราดูความพร้อมของเราเป็นหลักทีนี้ในทางกฎหมายระหว่างประเทศการชิงลงมือก่อนมันไม่ได้แปลว่าอยากยิงเมื่อไหร่ก็ยิงนะครับกฎบัตรสหประชาชาติเปิดช่องให้ป้องกันตัวเองได้ก็จริงแต่มีเงื่อนไขที่ใช้กันมาเป็น100 ปีอยู่3ข้อแรกคือภัยนั้นต้องจ่ออยู่ตรงหน้าจริงๆไม่ใช่เดาว่าอีก3 เดือนเขาอาจจะมาข้อ2คือไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเจรจาไม่ทันถอยไม่ได้และข้อ3คือต้องได้สัดส่วนเขาเอาปืนเล็กมาจ่อเราจะถล่มด้วยระเบิดลูกใหญ่ไม่ได้ผมมองอย่างนี้นะครับถ้อยคำของทางฝั่งตัวประภาสเนี่ยมันตรงกับหลักข้อแรกไปคือชักปืนขึ้นลำกล้องแล้วมันคือภาพของภัยที่จ่ออยู่ไม่ใช่ภัยลอยๆแล้วอะไรคือสิ่งบ่งชี้ที่กองทัพต้องเห็นก่อนถึงจะกดปุ่มได้
ถ้าให้ผมประเมินจากรูปแบบสงครามแถบนี้อย่างแรกคือการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักเข้าที่ตั้งยิงพวกปืนใหญ่หรือจรวดหลายลำกล้องเพราะของพวกนี้กว่าจะลากขึ้นเขาได้ใช้เวลาเห็นแล้วรู้เลยว่าจะเอาจริงอย่างที่2คือคลื่นวิทยุสั่งการที่หนาแน่นผิดปกติกับการเปิดเรดาร์ล็อกเป้าอันนี้เครื่องมือเราจับได้อย่างที่3คือฝูงโดรนขึ้นบินพร้อมกันหลายลำเหนือที่ตั้งของเราซึ่งปกติแปลว่ากำลังถ่ายภาพหาพิกัดให้ปืนใหญ่และอย่างสุดท้ายคือการอพยพพลเรือนฝั่งเขาออกจากหมู่บ้านหน้าแนวแบบเงียบๆอันนี้เป็นสัญญาณคลาสสิกเลยครับใครจะยิงก่อนก็ต้องเก็บคนของตัวเองออกก่อนผมย้ำนะครับว่าชุดเงื่อนไขนี้เป็นการประเมินของผมเองกองทัพไม่เคยกางกฎการใช้กำลังให้ใครดูอยู่แล้วทีนี้มาเรื่องที่ผมว่าน่าคิดที่สุดคือการเปลี่ยนสถานะของพวกจีนเทาจากเดิมที่มันเป็นแค่แก๊งหลอกลวงหลังจอคอมพิวเตอร์วันนี้กลายเป็นคนออกตังค์ซื้ออาวุธออกคนมาบินโดรนแล้วยังเปิดคอร์สสอนหารของรัฐอีกประเทศหนึ่งมันคือการยกระดับเป็นกองกำลังรับจ้างเต็มตัวครับต่างจากทหารรับจ้างที่เราคุ้นเคยตรงที่พวกนี้ไม่ได้รบเพื่อเงินค่าจ้างแต่รบเพื่อปกป้องโรงงานทำมาหากินของตัวเองมันเลยไม่มีวันถอยและที่ยุ่งกว่านั้นคือถ้าโดรนที่ลอยเข้ามาทิ้งระเบิดใส่ทหารไทยเป็นฝีมือของพลเรือนจีนที่กัมพูชาไม่ยอมรับว่าเป็นคนของตนแล้วเราจะไปเรียกร้องความรับผิดชอบกับใครนี่แหละครับคือช่องว่างที่พวกมันอาศัยอยู่พูดง่ายๆก็คือสงครามชายแดนรอบนี้มันเลยหน้าตาไม่เหมือนสงครามแย่งเขตแดนสมัยก่อนมาดูฝั่งกองกำลังสุรนารีกับกองทัพภาคที่ 2 บ้างแถบช่องจอมกับโอเสเม็ดมีรายงานว่าเป็นศูนย์กลางรังคอเซ็นเตอร์อีกแห่งและมีการว่าจ้างนักบินโดรนอาชีพจากต่างชาติเข้ามาช่วยรบกับช่วยฝึกด้วยแต่ถ้าถามว่าทำไมพวกมันถึงยอมทุ่มขนาดนี้ตัวเลขมันตอบเองครับสถาบันวิจัยด้านสันติภาพของสหรัฐประเมินไว้ว่าเงินจากอาชญากรรมออนไลน์ในกัมพูชาสูงเกิน 12,500 ล้านดอลลาร์ต่อปีเทียบเท่าราวครึ่งหนึ่งของขนาดเศรษฐกิจทั้งประเทศเขาตีเป็นเงินไทยก็ราว 400,000 ล้านบาทส่วนคนไทยเราถูกหลอกไปเกือบ 17,000 ล้านดอลลาร์หรือราว 500,000 กว่าล้านบาทโอ้โหตัวเลขระดับนี้ใครจะยอมทิ้งพื้นที่ง่ายๆล่ะครับปลายปีที่แล้วทางการสหรัฐกับอังกฤษก็เพิ่งลงดาบเครือข่ายทุนใหญ่ในกัมพูชาไปทีนึงคว่ำบาตรรวดเดียว146เป้าหมายพร้อมยึดเงินคริปโตได้มูลค่าราว 500,000 ล้านบาทนับเป็นการริบทรัพย์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นมุมที่ฝ่ายเรามองว่าสงครามครั้งนี้คือสงครามปกป้องธุรกิจสีเทามากกว่าสงครามการเมืองผมว่ามีน้ำหนักอยู่มากเพราะแนวรบทุกจุดที่ร้อนที่สุดดันไปทับกับแผนที่รังสแกมเมอร์พอดิบพอดีหันมาดูฝั่งเราบ้างหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดเป็นหน่วยรบครับไม่ใช่หน่วยช่างในสังกัดไม่มีกองพันทหารช่างของตัวเองแต่พื้นที่ฝั่งกัมพูชาดันอยู่บนเขาสูงกว่าเราจึงต้องเร่งตัดถนนขึ้นไปให้ส่งเสบียงกับกระสุนถึงยอดให้ได้พอไปขอความร่วมมือหน่วยอื่นหรือกระทรวงอื่นปุ๊บก็ติดตรงที่งบเขาถูกจองไว้ล่วงหน้าหมดแล้วสุดท้ายชาวบ้านชาวจันทร์กับชาวตราดต้องรวมตัวกันบริจาคตังค์และลงแรงกันเองจนถนนเข้าพื้นที่ที่เรียกกันว่าตัวกอและบ้านสามหลังเสร็จเรียบร้อยอ้าวแล้วรัฐบาลไปไหนก็ต้องบอกว่ามีความเคลื่อนไหวครับเพราะเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคมที่ผ่านมาคณะรัฐมนตรีเพิ่งไฟเขียวงบเพิ่มเติมสำหรับสถานการณ์ชายแดนตะวันออกแต่เข้าเป็นวาระลับไม่เปิดเผยตัวเลขปัญหาคือกว่าเงินจะไหลจากมติครม.ลงไปถึงรถแบ็คโฮคันแรกบนสันเขามันผ่านขั้นตอนเป็น10ด่านในขณะที่ฝั่งตรงข้ามใช้เงินสีเทาซึ่งไม่ต้องผ่านสภาไม่ต้องประมูลอยากได้ปุ่มไหนกดซื้อได้เลยตรงนี้แหละครับคือความเสียเปรียบเชิงโครงสร้างของเราที่ผมว่าน่าห่วงกว่าจำนวนปืนยังมีอีกแผนหนึ่งที่ถูกวางไว้เงียบๆนั่นคือแนวคิดตั้งชุมชนชายแดนหรือหมู่บ้านป้องกันตนเองที่เริ่มพูดกันมาตั้งแต่สมัยพลเอกณัฐพลนาคพานิชนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแนวคิดคือเปิดรับคนที่สมัครใจหรือครอบครัวทหารผ่านศึกเข้าไปตั้งรกรากทำมาหากินตามแนวชายแดนตราดเพื่อไม่ให้พื้นที่ว่างเปล่าเรื่องนี้ยังอยู่ในชั้นแนวคิดที่เป็นรูปธรรมแล้วมี2 อย่างคือรั้วความมั่นคงแห่งแรกของชายแดนตะวันออกที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรียาวราว1 กิโลเมตรเศษสร้างเสร็จเมื่อกลางปีนี้กับการฝึกชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านจาก7 จังหวัดชายแดนไปแล้ว 2,500 กว่าคนที่มันสำคัญคือกัมพูชาเขาใช้วิธีหั่นซาลามี่มานานคือค่อยๆเฉือนทีละแผ่นบางๆวันนี้ปลูกกระท่อมพรุ่งนี้ทำไร่มะรืนตั้งเพิงแล้วส่งชาวบ้านติดอาวุธเข้าไปอยู่ก่อนทหารตามมาทีหลังแต่ละแผ่นบางจนเราไม่กล้าใช้กำลังเพราะยิงใส่ก็กลายเป็นยิงพลเรือนพอสะสม10 ปีปุ๊บกลายเป็นหมู่บ้านเต็มตัวการเอาคนไทยเข้าไปอยู่จึงเป็นการเอาไม้กระดานไปวางกั้นซาลามี่ไม่ให้ถูกเฉือนมันเปลี่ยนสถานะพื้นที่จากที่ว่างที่ใครก็อ้างได้เป็นชุมชนไทยที่มีทะเบียนบ้านซึ่งพูดในเวทีระหว่างประเทศได้เต็มปากผมมองว่านี่คือเกมยาวที่ต้องแลกกับต้นทุนสูงเพราะการเอาครอบครัวคนไปอยู่หน้าแนวปืน
ถ้าไม่มีระบบกำบังกับเส้นทางอพยพที่ดีพอมันเสี่ยงมากนะครับ ปิดท้ายกันที่ซากคาสิโนหลังนั้นทั้งฝั่งของตัวพลเรือเอกไพโรธเฟื่องจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าตึกนี้สร้างล้ำเข้ามาในแดนไทยจะรื้อครึ่งกลางๆไม่ได้ต้องรื้อทั้งหลังซึ่งใช้ทั้งเงินและเครื่องมือทันสมัยเพื่อกันตึกถล่มใส่คนทำงานท่านเลยเสนอให้รอเจรจาคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมให้จบก่อนแล้วบังคับให้ฝั่งกัมพูชาเป็นคนรื้อเพราะเขาเป็นคนสร้างล้ำและเราประท้วงไว้ตั้งแต่วันแรกที่ลงเสาเข็มปรากฏว่าการปล่อยตึกทิ้งไว้แบบนี้มันไม่ใช่ความขี้เกียจมันคือการเก็บของกลางไว้บนโต๊ะเจรจาลองคิดตามนะครับถ้าเรารื้อวันนี้พรุ่งนี้ฝั่งโน้นก็เดินขึ้นเวทีบอกได้ว่าไม่เคยมีอะไรตรงนั้นไทยกู้เรื่องแต่ตราบใดที่ตึกยังตั้งอยู่มันคือหลักฐานที่ถ่ายรูปได้วัดพิกัดได้พาผู้สังเกตการต่างชาติไปยืนดูได้ว่าฐานรากมันเลยเส้นเข้ามากี่เมตรปรากฏว่าเคยมีนักธุรกิจชาวตราดใจถึงควักเงิน3 ล้านบาทเสนอเป็นค่ารื้อถอนให้เลยแต่ฝั่งกัมพูชาปฏิเสธไม่รับซึ่งการปฏิเสธของเขาเนี่ยในทางหนึ่งก็เท่ากับยอมรับไกลๆว่าตึกนี้มีปัญหาอยู่จริงรวมความแล้วตอนนี้เรามีของอยู่บนโต๊ะ3อย่างซากตึกที่เป็นพยานวัตถุข้อตกลงหยุดยิงที่ลงนามกันไว้ตั้งแต่กลางปี 2565 และยังบางเฉียบกับคำพูดของนายพลอากาศที่บอกว่าถ้าเห็นเขาชักปืนขึ้นลำกล้องเราไม่รอแล้วสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมจับตาที่สุดไม่ใช่ว่าใครจะยิงก่อนแต่คือคำถามที่ยังไม่มีใครตอบได้ว่าถ้าโดรนที่บินมาทิ้งของสายทหารไทยถูกบังคับด้วยมือของพลเรือนต่างชาติที่ไม่มีเครื่องแบบไม่มีธงชาติติดอกแล้วเราจะเรียกเหตุการณ์นั้นว่าอะไรและจะไปทวงความรับผิดชอบกับรัฐบาลไหนคำตอบของคำถามนี้แหละครับที่จะกำหนดว่าชายแดนตะวันออกช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้จะสงบหรือจะลุกอีกรอบ